นางฟ้าอาบยาพิษสาวน้อยเรเดียม The Radium Goose ปริศนาคดีศพเรืองแสงพันปีซีรีส์แฟ้มแพทย์พิศวง The Medical X-Files ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญดำดิ่งเข้าสู่เรื่องจริงที่สยองกว่าจินตนาการพร้อมกันได้เลยครับในยุค 1920 มีกลุ่มหญิงสาวที่ถูกเรียกว่าสาวน้อยมหัศจรรย์ร่างกายของพวกเธอเรืองแสงได้ราวกับนางฟ้าในนิยายพวกเธอกลายเป็นจุดสนใจในทุกงานเลี้ยงแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าแสงสีเขียวที่สวยงามนั้นคือแสงจากนรกที่กำลังกัดกินพวกเธอจากข้างในย้อนกลับไปในรัฐนิวเจอร์ซีย์หญิงสาวนับร้อยได้รับจ้างให้ทาสีเรเดียมลงบนหน้าปัดนาฬิกาเพื่อให้ทหารในสงครามมองเห็นเวลาในที่มืดงานนี้รายได้ดีและดูทันสมัยจนพวกเธอเอาสีที่เหลือมาทาเล็บทาฟันเพื่อให้ตัวเองโดดเด่นในยามค่ำคืนโดยได้รับการยืนยันจากบริษัทว่าสารนี้ปลอดภัยและไม่มีอันตรายใดๆเลียปลายผู้กันจุ่มสีแล้ววาดลงไปคือเทคนิคที่พวกเธอถูกสอนเพื่อให้งานออกมาประณีตที่สุดทุกครั้งที่ริมฝีปากสัมผัสผู้กันเรเดียมจำนวนมหาศาลจะถูกกลืนลงท้องและบางส่วนก็ซึมผ่านเหงือกเข้าสู่กระดูกนี่คือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่เปลี่ยนชีวิตสาวน้อยผู้มีความหวังให้กลายเป็นซากศพที่ยังหายใจได้ซีรีส์แฟ้มลับคดีพิศวง The Medical X-Files เรื่องจริงที่สยองกว่าจินตนาการตอนปริศนาศพเรืองแสงพันปีเมื่อรังสีเปลี่ยนนางฟ้าให้กลายเป็นซากศพเดินได้ไม่กี่ปีต่อมาฝันร้ายก็เริ่มขึ้นหญิงสาวหลายคนเริ่มมีอาการปวดฟันอย่างรุนแรงแต่เมื่อไปหาหมอฟันสิ่งที่พบกลับไม่ใช่แค่ฟันผุเพราะทันทีที่หมอใช้ครีมคีบฟันออกมาเบาๆไม่ใช่แค่ฟันที่หลุดออกแต่กระดูกขากรรไกรของพวกเธอกลับแตกติดมือหมอออกมาเป็นชิ้นๆราวกับเศษแก้วในทางนิติเวชและรังสีวิทยาภาวะนี้ถูกเรียกว่าเรเดียมจอเมื่อเรเดียมเข้าสู่ร่างกายมันจะปลอมตัวเป็นแคลเซียมและตรงเข้าสู่กระดูกทันทีแต่มันไม่ได้ไปสร้างความแข็งแรงมันกลับแผ่รังสีแอลฟาทำลายเซลล์กระดูกจากภายในทำให้กรามที่ใช้บดเคี้ยวเน่าตายและพลุนไปทั้งชิ้นจนบางคนถึงขั้นกรามหลุดออกมาทั้งอันเพียงแค่อ้าปากเท่านั้นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือร่างกายของพวกเธอกลายเป็นแหล่งกำเนิดรังสีเคลื่อนที่แม้ในยามค่ำคืนลมหายใจและเหงื่อของพวกเธอก็ยังเรืองแสงได้ความตายไม่ได้มาถึงในทันทีแต่มันคือการถูกย่างสดจากภายในอย่างช้าๆร่างกายที่เคยสวยงามกลับกลายเป็นซากศพที่เดินได้และมีกลิ่นเน่าเสียจากการที่กระดูกในร่างกายค่อยๆตายลงไปทีละส่วนเมื่อเรื่องเริ่มบานปลายบริษัทกลับพยายามปกปิดความจริงโดยการจ้างหมอมาตรวจและวินิจฉัยโรคปลอมๆว่าพวกเธอเป็นซิฟิลิสเพื่อทำลายชื่อเสียงและโยนความผิดให้พฤติกรรมส่วนตัวของพวกเธอแทนนี่คือการต่อสู้ระหว่างมหาอำนาจทุนนิยมกับเหยื่อที่เหลือเพียงลมหายใจรวยรินเพื่อพิสูจน์ว่าฆาตกรที่แท้จริงคือสิ่งที่พวกเธอทาลงบนหน้าปัดนาฬิกาทุกวันนั่นเองความจริงมักจะถูกฝังไว้ใต้ดินแต่ไม่ใช่สำหรับคดีนี้ครับเมื่อไม่มีใครยอมรับผิดการขุดศพขึ้นมาพิสูจน์จึงเป็นทางเลือกสุดท้ายหลังจากที่หญิงสาวคนแรกๆเสียชีวิตลงเป็นเวลาหลายปีนักวิทยาศาสตร์ได้ตัดสินใจขุดโลงศพของพวกเธอขึ้นมาอีกครั้งเพื่อหาคำตอบที่ค้างคาใจ
วินาทีที่ฝาโลงถูกเปิดออกมาท่ามกลางความมืดทุกคนในที่นั้นถึงกับต้องพังหยะเพราะโครงกระดูกที่นอนนิ่งอยู่กลับเรืองแสงออกมาอย่างน่าอัศจรรย์และสยดสยองเรเดียมที่มีครึ่งชีวิตหรือ half life ยาวนานถึง 1,600 ปียังคงทำหน้าที่ของมันอย่างไม่ลดละมันแฝงตัวอยู่ในทุกอนูของกระดูกราวกับจะร้องตะโกนบอกโลกว่านี่คือสิ่งที่ฆ่าฉันหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้คือการทำออโทเรดิโอกราฟหรือการที่กระดูกเหล่านั้นถ่ายภาพตัวเองลงบนฟิล์มเอ็กซเรย์ด้วยรังสีที่มันแผ่ออกมาเองครับนักนิติวิทยาศาสตร์พบว่าแม้จะเป็นเพียงชิ้นส่วนกรามที่เน่าพังแต่รังสีในนั้นยังเข้มข้นพอที่จะทำลายเนื้อเยื่อทุกอย่างที่อยู่ใกล้ๆได้ผลการชันสูตรระบุชัดเจนว่าพวกเธอไม่ได้ตายเพราะโรคติดต่อแต่ตายเพราะการถูกรังสีทำลายล้างในระดับเซลล์จนกระดูกกลายเป็นผงทุกวันนี้ศพของเหล่าเรเดียมเกิร์ลส์ยังคงถูกฝังอยู่ในโลงตะกั่วและคอนกรีตที่หนาแน่นเพื่อไม่ให้รังสีรั่วไหลออกมาสู่สิ่งแวดล้อมร่างของพวกเธอจะยังคงเรืองแสงและแผ่รังสีออกไปอีกนับพันปีกลายเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความเจ็บปวดที่การเวลาก็ไม่สามารถลบเลือนได้แม้ร่างกายจะพังทลายจนแทบเดินไม่ได้แต่เกรซ ฟรายเออร์และเพื่อนๆอีก 4 คนซึ่งต่อมาถูกขนานนามว่า The Five Radium Girls ตัดสินใจใช้เรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายฟ้องร้องบริษัทมหาอำนาจพวกเธอรู้ดีว่าตัวเองไม่มีวันรอดชีวิตแต่พวกเธอไม่อยากให้ใครต้องมาเรืองแสงในหลุมศพเหมือนพวกเธออีกต่อไปการต่อสู้ในศาลเป็นไปอย่างทรมานบริษัทพยายามดึงเวลาให้เนิ่นนานที่สุดเพราะพวกเขารู้ว่าเวลาคือศัตรูตัวฉกาจของเหยื่อเหล่านี้ยิ่งคดีลาดยาวเท่าไหร่โจทย์ก็จะค่อยๆตายไปทีละคนแต่ความจริงก็น่ากลัวเกินกว่าจะปิดมิดเมื่อหนึ่งในพวกเธอต้องสาบานตนด้วยการยกมือที่เรืองแสงต่อหน้าผู้พิพากษามันเป็นหลักฐานที่มีชีวิตที่บอกว่าสารพิษนั้นยังคงกัดกินเธออยู่ทุกวินาทีในที่สุดชัยชนะก็ตกเป็นของพวกเธอแม้จะเป็นชัยชนะที่แลกมาด้วยชีวิตแต่คดี Radium Girls ได้กลายเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้เกิดกฎหมาย Occupational Disease หรือโรคจากการทำงานและนำไปสู่การก่อตั้งหน่วยงานความปลอดภัยในโรงงานที่เราใช้กันทั่วโลกในปัจจุบันชีวิตของสาวโรงงานตัวเล็กๆได้เปลี่ยนโลกทั้งใบให้ปลอดภัยขึ้นแม้พวกเธอจะไม่ได้อยู่ดูผลลัพธ์นั้นก็ตามพวกเธอค่อยๆจากไปทีละคนอย่างทุกข์ทรมานแต่สมศักดิ์ศรีเรเดียมอาจจะทำลายกระดูกของพวกเธอได้แต่มันไม่สามารถทำลายจิตวิญญาณที่ลุกขึ้นมาทวงความยุติธรรมได้เลยการจากไปของพวกเธอไม่ใช่จุดจบแต่เป็นบทเรียนที่โลกจะไม่วันลืมทุกวันนี้หากคุณเดินทางไปที่สุสานในเมืองออตตาวารัฐอิลลินอยส์คุณจะพบกับหลุมศพที่ดูผิดปกติเพราะมันถูกราดทับด้วยคอนกรีตหนาหลายฟุตใต้พื้นดินนั้นร่างของเหล่า Radium Girls ยังคงนอนสงบนิ่งแต่สิ่งที่น่าขนลุกคือรังสีในตัวพวกเธอยังคงรุนแรงเท่าเดิมราวกับว่าความตายไม่มีผลใดๆกับสารพิษชนิดนี้เลยแม้แต่น้อยนักวิทยาศาสตร์คำนวณไว้ว่าเราต้องรอไปจนถึงปีค.ศ. 3,500 หรืออีกกว่า 1,500 ปีข้างหน้าแสงสีเขียวในกระดูกของพวกเธอถึงจะค่อยๆมอดดับลงนี่คืออนุสาวรีย์สถานแห่งความประมาทของมนุษย์ที่พยายามควบคุมพลังของธรรมชาติโดยปราศจากความรู้และเป็นเครื่องเตือนใจว่าบางครั้งความสวยงามก็อาจเป็นเปลือกนอกของมัจจุราชที่ร้ายกาจที่สุดแล้วนาฬิกาเก่าที่คุณเก็บไว้ในตู้หรือของสะสมโบราณที่เรืองแสงได้ในบ้านของคุณนะครับคุณแน่ใจจริงๆหรือเปล่าว่าแสงที่สวยงามนั้นปลอดภัยหรือมันกำลังแผ่รังสีออกมาอย่างเงียบเชียบเพื่อรอคอยเหยื่อรายต่อไป
เหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับสาวน้อยเหล่านี้มาแล้ว ถ้าคุณชอบเรื่องราวเจาะลึกความลับทางการแพทย์ที่ทั้งสยองและทรงพลังแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อติดตามตอนต่อไปในซีรีส์ The Medical X-Files เพราะความจริงบางอย่างก็อยากถูกฝังไว้ตลอดกาลแต่เราจะขุดมันขึ้นมาให้คุณดู สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ